วันนี้จะมารีวิว The Bad Dog นะคะอุ้ยนี่นะคะก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้เลยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการ์ดนี้นะคะเอาไว้จัดสุ่มนะคะว่าเราจะได้คีบสีอะไรแล้วก็กี่อันค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นที่คีบมือแมวค่ะและนี่ก็คือกระดูกนี่ก็คือหมาค่ะตอนนี้หมาทำอะไรหลับอยู่ค่ะมันหลับไม่สนิทหรือเปล่าไม่บอกว่าจัดสุ่มก่อนหยิบมาเร็วหนูเหยียบแล้วสีแดง1 อันเอาสีแดงคีบดีว่าจับตาพี่สีแดงตาพี่สีแดงเมื่อกี้พี่จับให้น้องละสีแดงคิดไม่ออกจับดีๆสิเย้อย่างนั้นมันไม่ได้ว่าจับแล้วจับมันต้องเอาอันนี้หนีบลองทำให้มันตื่นดิทำให้มันตื่นเหรอเริ่มนะคะ